ต่อไปคำมาฟังตัวอย่างประกอบในมงคลข้อที่ 4นี้มีอยู่ดังนี้คือ1. เรื่องชาวประมงมีชาวประมงคนหนึ่งชื่อว่าอาริยะอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถีเมื่อหนึ่งเขากำลังเอาเบ็ดไปตกปลาอยู่เห็นพระศาสดาเสด็จมาเที่ยวบิณฑบาตในบ้านใกล้ประตูด้านเหนือแห่งกรุงสาวัตถีมีภิกษุสงฆ์แวดล้อมเป็นบริวารจังได้วางคันเบ็ดยืนอยู่พระศาสดาประทับยืนอยู่ใกล้ๆเขาแล้วเลยตัดถามพระสาวกมีพระสารีบุตรเป็นต้นว่าท่านชื่ออะไรเจ้าชื่อหยังต่อพระสาวกเหล่านั้นก็ได้ทูลนามของตนตามลำดับว่าข้าพระองค์ชื่อสารีบุตรข้าพระองค์ชื่อโมคคัลลานะเป็นต้นพระศาสดาตรัสถามชาวประมงว่าเบิ่งก่อนอุบาสกเจ้าชื่อหยังเขาก็เลยตอบว่าข้าพระองค์ชื่อว่าอาริยะพระเจ้าค่ะลำดับนั้นพระศาสดาจึงตรัสกับเขาว่าเบิ่งก่อนอุบาสกผู้เฮ็ดปาณาติบาตอยู่แบบท่านนี้หาชื่อว่าอาริยะบ่ส่วนพระอริยะทั้งหลายตั้งอยู่ในความบ่เบียดเบียนสัตว์และแสดงธรรมเทศนาต่อไปว่าบุคคลสิได้ชื่อว่าเป็นอริยะด้วยเหตุที่เบียดเบียนสัตว์หาบ่ได้เฮาเอิ้นบุคคลว่าเป็นอริยะเพราะเหตุที่บ่ได้เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายดังนี้ชาวประมงได้ฟังธรรมเจริญวิปัสสนาจนได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเรื่องนี้สิเห็นว่านายพรานเบ็ดคือชาวประมงคนนี้ได้พบพระพุทธเจ้าและเหล่าพระสาวกจนได้เข้ากรรมฐานเฮ็ดวิปัสสนาญาณ16ไปดีแล้วก็เพราะได้อยู่ในประเทศอันสมควรดังนั้นการอยู่ในประเทศอันสมควรจึงเป็นมงคลอันประเสริฐประการหนึ่ง2. เรื่องพระอานนท์เถระได้เห็นพระพุทธเจ้าทางเวลาเช้าเวลาแลงได้สดับพระราชดำรัสของพระพุทธเจ้าเป็นเนืองได้ศรัทธาในพระพุทธเจ้าได้ศึกษาสิกขา3ในพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติอุปถากพระพุทธเจ้าเป็นเนืองนิดได้ระลึกถึงคุณที่เป็นโลกิยะและโลกุตระของพระพุทธเจ้าเป็นเนืองได้เจริญวิปัสสนาจนเป็นพระโสดาบันพระสกิทาคามีพระอนาคามีและได้เป็นพระอรหันต์ในวาระสุดท้ายก็เพราะว่าท่านอยู่ในประเทศอันสมควรเพราะฉะนั้นการอยู่ในประเทศสมควรจึงจัดว่าเป็นมงคลอันสูงสุดประการ3. เรื่องพระวกาลิพราหมณ์คนหนึ่งชื่อว่าวกาลิอาศัยอยู่ในกรุงสาวัตถีเช้ามื้อหนึ่งได้เห็นพระศาสดาเสด็จเที่ยวไปเพื่อบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีเดี๋ยวเห็นแล้วบ่อิ่มด้วยการเบิ่งพระรูปของพระศาสดาจนถึงเกิดความศรัทธาแก่กล้าสละเพศคฤหัสถ์ออกบวชผลสุดท้ายได้เจริญวิปัสสนาจนได้บรรลุมรรคผลนิพพานเป็นพระอรหันต์ที่ท่านได้เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าท่านได้อยู่ในประเทศอันสมควรดังนั้นการอยู่ในประเทศอันสมควรจึงเป็นมงคลอันประเสริฐประการหนึ่ง 4. เรื่องหมาได้เห็นพระพุทธเจ้าได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าได้ติดตามท่านอยู่บ่อยๆได้มีความเลื่อมใสในตัวท่านตายแล้วไปเกิด
ในชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ก็ดีเรื่องกบได้ฟังธรรมของพระพุทธองค์ตายแล้วไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ชื่อว่ามันทกะเทพบุตรภายหลังได้ฟังธรรมเจริญวิปัสสนาจนได้เป็นพระโสดาบันก็ดีเรื่องนกเขาน้อมหัวกลางปีกต่อพระพุทธองค์พร้อมทั้งสัทธสาวกที่เชิงเขาตายแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ชื่อว่าอุรุกะเทพบุตรกดีเรื่องค้างคาว500ตัวได้ฟังพระอภิธรรมตายแล้วได้ไปเกิดในสวรรค์ต่อมาจุติจากเมืองสวรรค์มาเกิดเป็นคนได้ออกบวชเจริญวิปัสสนาจนได้เป็นพระอรหันต์ทั้ง500รูปก็ดีเรื่องงูเหลือมได้ฟังพระสวดอายตนะตายแล้วได้มาเกิดเป็นคนและได้ออกบวชเจริญวิปัสสนาจนได้เป็นพระอรหันต์ก็ดีทั้ง5เรื่องนี้ก็ชี้ให้เห็นได้แล้วว่าได้อย่างแจ่มชัดแจ้งแล้วว่าที่ใดผลมีอานิสงส์เป็นแบบนั้นก็เพราะว่าอยู่ในประเทศอันสมควรเป็นต้นเหตุการอยู่ในประเทศอันสมควรจึงจัดว่าเป็นมงคลอันประเสริฐสูงสุดอีกประการหนึ่งจบมงคลที่4คติธรรมมันฝึกฝนเป็นคนสำรวมมีความอดทนตั้งตนในศีลเคยชินต่อบุญบ่คุณของใจบ่เบียดเบียนภัยมีใจซื่อสัตย์มีวัดอันสะอาดบ่ขาดเมตตานำมาแต่ชอบประกอบด้วยศีลธรรมนำตนให้พ้นภัยอยู่หม่องใดก็สบายตายไปก็ไปดีเพราะมีบารมีคู่ตนจนตลอดจนพ้นวัฏภัยมงคลสูตรที่4จบฟังและให้พิจารณาถึงธรรมตามหัวข้อที่เว้ามาอันใดเหมาะแก่ตนกระจับเอาหัวข้อนั้นมาพิจารณาให้แจ้งให้เห็นในธรรมบ่ให้เบิ่งแต่คนอ่านได้ให้เบิ่งธรรมให้ฟังธรรมให้เอาธรรมอย่างเดียวคนอ่านสิเป็นจังไดก็อย่ามันให้เอาธรรมอย่างเดียวเอาไปพิจารณาฉันบ่ได้พ้นนรกดอกพวกเจ้าค่ะอันนี้ก็ฝากไว้คนเราต้องมีความเพียรเด้เพราะว่าอายุของสัตว์น่ะมีน้อยคนดีพึงดูถูกอายุนั้นเสียพระศาสดาเพิ่นบอกพึงประพฤติดุจคนมีหัวถูกไฟใหม่ดังมฤตยูเพราะว่ามฤตยูสิมาถึงมีความเพียรหลายๆพิจารณาหลายๆธรรมะพิจารณาแล้วเอาไปเทียบกับพระไตรปิฎกพระสูตรในพระไตรปิฎกต่อไปข้าพเจ้าขอจบมงคลสูตรที่4ไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดี